โอเคสามีบอกเดี๋ยวไปดูน้ำท่วมกันพี่เคยทำงานอาสาสมัคร volunteer ที่ Cedar Creek Mill อ่าเดี๋ยวพาไปดูแล้วพูดไม่เป็นว่าคือไอ้ mill นี่มันที่มันปั่นน้ำอ่ะคำมันเรียกภาษาไทยว่าอะไรแล้วไม่ได้อยู่ที่คอมพิวเตอร์ดูไอ้ translator ไม่ได้เดี๋ยวไว้พาไปดูนะคะว้าว I'm at the grits mill, Cedar Creek Mill. I used to volunteer here. Covered bridge, Cedar Creek. That's amazing. Wow. Amazing. Wow. Look at that. And there's a boat ramp here that we cannot see. Oh. Wow.